แบ็คโบอันนี้ที่แบ็คโบได้เลยเสียใจไม่พูดกินนะนี่ไม่เกี่ยวเย็นล้างบุกเป็นโอ้จะได้แบ็คโบหรือแบ็คโบอันนี้ที่แบ็คโบชามะ
อุ้ยได้ the purple นี่อุ้ยมาบุฟุ Oh.